อยากรู้กันไหมครับว่ารถไฟนอนของนอร์เวย์เนี่ยเป็นยังไงวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Night Train แห่งประเทศนอร์เวย์ครับจิบกาแฟชมวิวถ้าพูดถึงการเดินทางที่เป็นที่นิยมนะครับในยุโรปเนี่ยหนึ่งในนั้นเลยคือการนั่งรถไฟครับและวันนี้ครับเราจะมาลองนั่งรถไฟแบบ Night Train นะคือเป็นรถไฟนอนนั่นแหละคือรถไฟที่เรานั่งเนี่ยนะครับจะมีชื่อว่า VY นะหรือว่า V Gruppen ซึ่งเขาเป็นบริษัทนำเที่ยวเกี่ยวกับคมนาคมทั้งรถบัสรถไฟโดยมีรัฐบาลของนอร์เวย์เนี่ยนะครับเป็นผู้บริหารแล้วก็จัดการทั้งหมดซึ่งเขามีบริการให้ทั้งในประเทศนอร์เวย์เองรวมถึงประเทศสวีเดนด้วยคือถ้าให้เรียกง่ายๆเนี่ยนี่ก็คือการรถไฟของนอร์เวย์นั่นแหละโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเบอร์เกนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรถไฟเราจะขึ้นนะครับคือตอน5:18เวลาแปลกๆแต่คงเป็นเวลาที่คำนวณมาแล้วนะครับจริงๆตอนนี้มันดึกแล้วนะทุกคนประมาณ4:38แล้วนะฮะคือตอนนี้จริงๆมืดแล้วแหละแต่แค่ว่าช่วงนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะสว่างนานหน่อยมันจะมืดช้ามากนะฮะแล้วก็เราต้องเข็นกระเป๋าพอดีเรานอนพักใกล้ๆกับสถานีรถไฟเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ห้องที่เราได้เนี่ยมันเป็นห้องส่วนตัวนะครับมันจะหน้าตาเป็นยังไงมันจะสบายหรือเปล่าหรือมันเหมือนหรือต่างกับบ้านเรายังไงบ้างไปดูกันแต่ในส่วนของการเดินทางของผมในครั้งนี้ครับคือผมจะเดินทางจากเมืองเบอร์เกนที่เบอร์เกนสเตชันนะครับไปที่กรุงออสโลนะไปถึงออสโลเซ็นทรัลสเตชันนั่นเองซึ่งจริงๆนะครับการเดินทางจากเบอร์เกนไปออสโลด้วยรถไฟเนี่ยนะครับมีให้เลือกหลายแบบมากหลายเวลาขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนแต่ว่าที่เราลองเลือกนะครับเราเลือกแบบ Night Train นะครับถึงแล้วนะครับนี่คือสถานีรถไฟของเมืองเบอร์เกนไม่ได้ใหญ่มากนะครับสถานีเนี่ยเหมือนมีที่จอดแค่ไม่กี่รางแค่นั้นเองแต่นี่คือเมืองที่ใหญ่อันดับ2นะแต่เขาทำดูดีนะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในตอนที่เราเข้ามาอีกรอบหนึ่งนี่อันนี้คือในสถานีนะครับน่าจะคันนู้นเลยแหละนี่ไปออสโลต้องมีเช็คอินก่อนเหมือนโรงแรมเลยเนาะเนี่ยเขาให้เช็คอินก่อนขึ้นเพราะแปลว่าคันนี้คือนอนทั้งคันเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอดูอันนี้คือคนเริ่มขึ้นกันแล้วนะฮะทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาเลยนะคือคนแบบขึ้นรถไฟกันก่อนใช่แล้วให้ขอดูบัตรหน่อยฮะขอดูบัตรนี่นะฮะบัตรรถไฟนะครับห้อง105นี่มันจะเขียนนะครับว่าตู้เนี้ยเป็นตู้นอนนะฮะของเราตู้4นะครับเหมือนกันนะครับตู้นี้ห้ามหมาแมวจังหวะนี้คือต้องยกนะครับแข็งแรงว่องไวครับฮึบนี่ไงล่ะฮึบอัปปะจิเฮโอเคฮะเข้ามานะครับตู้อุ้ยมีที่นั่งข้างหน้าห้องเลยเพื่อแบบอยากมาตากลมโดยรถไฟ Night Train เนี่ยนะครับจะมีทั้งแบบตู้นั่งแล้วก็ตู้นอนครับโดยตู้นอนเนี่ยเขาจะมีให้เลือก2แบบด้วยกันแบบแรกครับเป็นห้องที่นอนได้6คนคือภายในห้องเนี่ยครับจะมี6เตียงนะครับเป็น Red Ticket แต่ถ้าใครจะเลือกจองแบบ Red Ticket เนี่ยนะครับจะต้องจองแบบเหมาทั้งห้องเท่านั้นนะคือเหมาะสำหรับใครที่แบบเดินทางมาด้วยกันเป็นกลุ่มเพื่อนมากันหลายคนหรือมาเป็นครอบครัวมีเด็กเล็กอะไรแบบนี้ส่วนแบบที่2ครับเป็นห้องสำหรับ2คนซึ่งเป็นแบบที่เราเลือกครับนี่จะเป็น sleeper ticket นะครับก็คือเป็นแบบที่ผมจองมานี่แหละผมจะเดินทางกัน2คนถูกไหมมันก็จะเป็นเหมือนกับห้อง private เนาะพักได้2คนภายในห้องนี่นะครับจะมีเตียง2ชั้นมีอ่างล้างหน้ากระจกผ้าเช็ดตัวสบู่ที่ชาร์จไฟน้ำ2ขวดพร้อมแก้วน้ำและมีที่อุดหูด้วยสำหรับใครที่แบบอาจจะนอนไม่หลับนะครับเวลามีเสียงรถไฟดังๆนะครับคือเขาใส่ใจพอสมควรเลยนะใช่หรอคือห้องมันเล็กนะครับมันไม่ค่อยมีสเปซแต่ว่ามันมีเตียงเวลาเรานั่งอ่ะหัวยังถือว่าใกล้เคียงยกเว้นคนตัวสูงมากๆอาจจะติดข้างบนมีเชือกให้จับบ้านนะข้างบนนั่งได้เหมือนกันนะครับแต่ว่างอคอข้างบนจะแคบกว่าข้างล่างเพราะว่าหัวติดเห็นปะพอนั่งตัวตรงแล้วนั่งหลังตรงแล้วหัวติดแล้วเขาจะมีไฟนะครับมีที่แขวนเสื้ออยู่ตรงนี้นี่ฮะตรงนี้นี่ฮะป้องกันคนดิ้นนะครับนี่คุณเขามีนวัตกรรมนะครับไม่ใช่แบบว่าไก่กาอะไรเล่ตังอ๋อแล้วตรงนี้มีให้ปรับอุณหภูมิในห้องด้วยนะฮะนี่พอหนาวเลยไม่อันนี้น่าจะร้อนอันนี้น่าจะหนาวสุดอยู่แล้วเพิ่งค้นพบสิ่งนี้ครับเฮ้ยคือเอาไว้แบบพิมพ์งานก่อนยัดกระเป๋าไป2ใบเรียบร้อยปิดพอดีอันนี้ตั้งลงปีนขึ้นปีนลงสะดวกคร่าวๆห้องเราคืนนี้นะครับก็รถเนี่ยจะออกตอน5:18อีกประมาณ20กว่านาทีแล้วก็จะไปถึงตอนประมาณเกือบ7 โมงเช้าแผนผังนะครับมีทางออกหน้าหลังทางเข้าห้องมีห้องน้ำมีเครื่องดับเพลิงหน้าห้องเขาทำที่นั่งไว้ให้ด้วยนะครับ
แต่มันดูเกะกะคนอื่นยังไงไม่รู้ แล้วก็เพื่ออยากจิบกาแฟชมวิวมาดูห้องน้ำดีกว่านะครับห้องน้ำก็เหมือนรถไฟปกติเล็กๆนี่ครับเขามีเป็นแบบที่เก็บจักรยานแล้วก็มีเป็นที่วางกระเป๋าครับคือไม่วางในห้องก็ได้นะจะวางตรงชั้นตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็จะไว้ในห้องให้มันเบียดก็แล้วแต่นอกจากนี้นะครับในรถไฟเองเนี่ยเขายังมีคาเฟ่ด้วยมีขายทั้งอาหารที่เป็นแบบฮอตมิลโคลมิลแล้วก็พวกเบเกอรี่แซนด์วิชแล้วก็เบเวอเรจต่างๆเช่นกาแฟน้ำผลไม้รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเผื่อใครจะนอนไม่หลับตัวคาเฟ่เนี่ยครับจะเปิดให้บริการตลอดการเดินทางเลยครับโดยเขาจะปิดให้บริการตอนก่อนถึงที่หมาย30 นาทีครับก็เดี๋ยวเรานอนเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนถึงเนี่ยอะไรเป็นยังไงทำอะไรยังไงบ้างนะฮะจะว่ากันอีกทีหนึ่งจะดูว่านอนสบายไหมต้องลองแต่คิดว่าน่าจะสบายแหละผมชินกับการนอนที่รถไฟสั่นไหวแต่ถ้าคนไม่ชินเลยอ่ะก็น่าเป็นห่วงอยู่ซึ่งการเดินทางด้วยไนท์เทรนเนี่ยนะครับจะออกเดินทางจากเมืองเบอร์เกนในช่วงกลางคืนและถึงเมืองออสโลในตอนเช้าซึ่งจะใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณ7 ชั่วโมงในตอนกลางคืนนะและในตอนเช้านะครับเขาจะมีเวกอัพคอลนะครับจะปลุกเราก่อนถึงที่หมายประมาณ15 นาทีเพื่อให้เราแบบว่าเตรียมความพร้อมก่อนจะได้แบบไม่งัวเงียอะไรตอนลงจากรถไฟหลับสบายมากๆนะครับแต่ว่ามันยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยอีกประมาณ15 นาทีน่าจะถึงนะเพราะว่าตามเวลาที่เขาบอกไปล้างหน้าแป๊บนึงนะครับถึงแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่าโรงแรมที่เขาออฟเฟอร์มันอาบน้ำได้จริงไหมและเมื่อมาถึงที่หมายครับสำหรับผู้ที่ซื้อตั๋วรถไฟนอนเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น Red Ticket หรือว่า Sleeper Ticket เนี่ยจะสามารถไปใช้บริการของโรงแรมนะครับที่ทางรถไฟเขาเป็นพาร์ทเนอร์กันอยู่ซึ่งโรงแรมที่เป็นพาร์ทเนอร์กับทางรถไฟเนี่ยครับจะมีทั้งในเมืองเบอร์เกนแล้วก็ออสโลเลยอย่างผมเนี่ยไปถึงออสโลเนี่ยจะมีโรงแรมที่มีชื่อว่าทอนโฮเทลโอเปร่านะครับพอเราไปถึงเนี่ยเราสามารถโชว์ตั๋วรถไฟของเรากับทางโรงแรมเพื่อใช้เป็นส่วนลดในการขอบริการครับโอเคครับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับสรุปนะครับค่าอาบน้ำคนละ95 โครนตีเป็นเงินไทยประมาณ300 กว่าบาทก็แล้วแต่นะว่าเพราะว่าเราอ่ะมีแผนที่จะแบบขับรถไปเที่ยวต่อเลยเพราะฉะนั้นกว่าจะได้อาบอีกทีนึงคือน่าจะดึกเราก็เลยคิดว่าเราเลือกอาบดีกว่านะฮะแต่ถ้าใครคิดว่าแบบไม่จำเป็นมันเปลืองเงินก็ไม่ต้องแวะอาบก็ได้นะฮะส่วนรถไฟก็ถือว่าผมนอนสบายนะแต่ว่าช่วงปลายทางก็จะมีแบบรถวิ่งนิดหน่อยเบลก็มีความเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของเส้นทางครับแต่ตัวรถเองถือว่าโอเคเลยแล้วก็เป็นอีกทางเลือกที่แบบใครจะนอนจากเบอร์เกนมาออสโลแล้วแบบหลับมาตื่นมาดีถึงเที่ยวเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับถือว่าได้เที่ยวเต็มที่วันหนึ่งนี่ก็เป็นการรีวิวนะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ